สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันมีเมนูอาหารเช้าขนมปังปิ้งไข่และซอสซัลซ่าแบบง่ายๆมาฝากทุกท่านค่ะนี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมไข่ต้ม1ลูกและให้คุณนำไข่ต้มมาปอกเปลือกเมื่อคุณปอกเปลือกไข่ต้มเสร็จแล้วให้คุณใช้มีดหั่นไข่ต้มให้ได้4ชิ้นต่อมาให้คุณนำขนมปังโฮลวีต1แผ่นไปปิ้งให้ร้อนและกรอบให้คุณเตรียมซอสซัลซ่า3ช้อนชาพูนให้คุณตักซอสซัลซ่าราดบนขนมปังปิ้งให้คุณใช้ช้อนปาดซอสให้กระจายไปให้ทั่วขนมปังในขั้นตอนต่อมาให้คุณนำไข่ต้มที่หั่นไว้วางบนขนมปังปิ้งดูตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะคุณอาจตกแต่งด้วยใบผักชีนิดหน่อยเมนูอาหารเช้าขนมปังปิ้งไข่และซัลซ่าซอสแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดิฉันขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ